สวัสดีครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมจะมาสอนกระบวนการทำ Boolean Workflow และแปลงไปเป็น Meta Shape ซึ่งเป็นคำสั่งของ Add-on KitOps นะครับหลังจากเราแปลงเป็น Meta Shape เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมา Remesh ด้วย Quad Remesher นะครับและปิดท้ายด้วยการใส่ Sub-D Modifier เข้าไปเพื่อทำให้พื้นผิวทั้งหมดเนี่ยสมูทขึ้นโดยกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการทำให้งาน Hard Surface ของเราเนี่ยมีความซอฟต์ขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าตัว Boolean Workflow เนี่ยที่ผมขึ้นเป็นเชฟขึ้นมาเนี่ยมันจะมีขอบที่มีความคมซึ่งถ้ามันเป็นงานประเภท Die Casting นะครับขอบของพวกนี้เนี่ยเวลาเราหลอกมันขึ้นมานะครับมันจะไม่คมเท่านี้หรือมันอาจจะคมแต่ว่ามันจะไม่คมจนเส้นมันบางขนาดนี้นะครับซึ่งมันจะเหมือนกับรูปทรงทางขวาที่เป็น Meta Shape นะครับตัวขอบเนี่ยมันจะมีความมนมากกว่าแล้วก็มี Transition หรือว่าการเบลนด์ของเนื้อเนี่ยเนียนกว่านะครับเมื่อเราทำ Meta Shape เสร็จแล้วเนี่ยตัว Topology เนี่ยมันจะเละแบบนี้แล้วเราก็ใช้ Add-on Quad Remesher เพื่อให้มันเดินเส้น Topology ใหม่ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นชิ้นงานสุดท้ายที่สามารถนำไปใช้กับงานอื่นๆได้นะครับอันดับแรกผมจะเอาเชฟจาก Add-on KissOp ที่เขามีทำไว้ให้อยู่แล้วนะครับผมเลือกเป็นเชฟตัวนี้แล้วกันนะครับแล้วผมก็ Add Insert เข้ามาหลังจาก Add Insert เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีการปรับตั้งค่าอะไรเพิ่มนะครับเราก็ใช้ Tools แล้วก็ Convert to Mesh ได้เลยนะครับมันก็จะกลายเป็น Mesh ทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นผมก็จะเอาตัวเชฟวงกลมอันนี้ขึ้นมานะครับผมลากมันมาด้านข้าง convert to mesh นะครับแล้วก็เปลี่ยน origin point ไปที่ geometry นะครับโอเคตัวนี้เหมือนกันแล้วก็ผมย้ายเข้ามาในแกน Z นะครับผมก็ขยายมันออกมาอีกสักนิดนึงแล้วก็ mirror นะครับแล้วผมก็จะรวม 2 ชิ้นเข้าด้วยกันด้วยคำสั่ง union นะครับก็ทำการ smart apply ลงไปตรงนี้เราเฉด flat ไว้ก่อนนะครับเมื่อเรารวมชิ้นงาน 2 ชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเราอยากจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมอีกสักนิดหน่อยเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นผมจะตัดเชฟนี้แล้วกันนะครับผมใช้สไลด์ตัดลงไปก็ Smart Apply นะครับตัวสไลด์เนี่ยถ้าใช้บล็อกคัตเตอร์ตัดแล้วเนี่ยมันยังติดพาเลนต์อยู่แล้วก็เคลียร์ออกมานะครับเมื่อเคลียร์เสร็จแล้วเราจะมาใช้คำสั่ง Meta Shape ของ KitOps นะครับเรามาตรงนี้ Meta Shape นะครับไอตัว Meta Shape เนี่ยจะเป็น Add-on ที่ติดมาพร้อมกับ Design Magic นะครับต้องซื้อแยกอีกนะครับเราถึงจะใช้คำสั่งนี้ได้แล้วก็ Add Meta Shape เข้ามาเห็นไหมฮะตัว Shape เนี่ยมันจะมี
การใส่ modifier remesh แล้วก็ smooth เข้ามาซึ่งถ้าไม่มี add-on meta shape เนี่ยเราก็ใส่ modifier 2 ตัวนี้เข้ามาเองได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำการปรับขนาดของ ocell size นะครับยิ่งเล็กเนี่ยมันก็จะยิ่งละเอียดขึ้นนะครับแต่ถ้ายิ่งเล็กเนี่ยเครื่องมันก็จะคำนวณใช้เวลาคำนวณมากขึ้นเราอาจจะต้องดูสภาพเครื่องของตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับอย่างนี้ขอบมันคมไปหน่อยผมก็อาจจะให้เหลือประมาณนี้แล้วก็ตัวสมูทเนี่ยผมปรับเพิ่มยิ่งสมูทเนี่ยตัวขอบมันก็จะยิ่งดูแบบว่ามีการเบลนด์ที่แบบออกเป็นแนวออร์แกนิกมากขึ้นนะครับ2ค่านี้เนี่ยเราก็ดูที่ตัวนี้ได้มันตัวแอดออนเนี่ยมันจะดึงค่าตัวนี้มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับให้เราปรับจนเราพอใจอยากจะได้ประมาณไหนผมอยากจะได้ประมาณนี้ตัวนี้ผมก็แอด Meta Shape เข้ามาเหมือนกันเสร็จผมลองใช้ค่าเดียวกันนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ wireframe เนี่ยเวลามัน remesh แล้วเนี่ย topology มันจะเละแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราไม่มี add-on quad remesher เนี่ยเวลาเราเอาเชฟตัวนี้ไปทำงานต่อนะครับมันอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าจำนวนเห็นไหมครับไตรเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย500,000ไปแล้วเรามีวิธีนะครับวิธีถ้าผมขอแบ็กอัพไปก่อนนะครับเสร็จแล้วผม convert to mesh ไปนะครับทั้ง2ชิ้นก็คือ apply modifier นะครับเสร็จแล้วผมใช้คำสั่ง decimate นะครับเพื่อลดจำนวนโพลีกอนนะครับใส่ไป 0.1 เห็นไหมครับมันจะลดจำนวนโพลีกอนตัวนี้ผมก็ใส่เหมือนกันนะครับปรับค่าเรโชนะครับสุดท้ายจาก500,000เหลือ50,000แล้วลดลงมา10เท่านะครับโอเคเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ apply modifier ลงไปอันนี้คือสามารถนำไปใช้งานได้แล้วถ้าเป็นงานประเภทคอนเซปต์ที่ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นงานที่อาจจะต้องเน้นความคลีนของ topology มากสักนิดนึงเราก็มาที่ quad remesher นะครับตัว quad remesher เนี่ยเราสามารถซื้อเป็นไลเซนส์เดี่ยวได้คือซื้อครั้งเดียวแล้วก็จบแต่ว่ามันจะอัปเดตได้ถึงแค่เวอร์ชันที่ออกมาล่าสุดเฉยๆแต่ถ้าสมมติเขาออกเวอร์ชัน 1.4 มาเนี่ยเราอาจจะต้องอัปเกรดขึ้นมานะครับและมันจะมีโมเดลของ subscription นะครับ
3 เดือนอยู่ที่ประมาณ500กว่าบาทนะครับถ้าใช้บ่อยเนี่ยให้ใช้แบบ Subscription ก็ได้ก็คุ้มอยู่นะครับเวลาผมจะ remake นะครับผมติ๊ก detect hard edge by angle ออกนะครับแล้วก็ chord count เลือกสัก10,000ก่อนนะครับเสร็จแล้วผมกดrematch it นะครับเรามาเปิด wireframe ดูเห็นไหมครับ topology ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะตัวนี้ก็เหมือนกันใช้ค่าเดียวกันได้เลยนะครับไอ้ส่วนตรงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราอาจจะลด Ford Count ลงมาเหลือสัก 5,000 ก็ได้เพราะว่ามันเป็นชิ้นที่ไม่ได้ซับซ้อนมากเราได้แล้วเราเพิ่ม Subdivision นะครับสัก1 level เพื่อให้พื้นผิวเนี่ยมันเนียนขึ้นมานิดนึงเราลองเปิดเห็นไหมครับเราก็จะได้ชิ้นงาน Hard Surface ที่มีขอบเนียนขึ้นแล้วอันนี้เป็น Workflow ที่เน้นความรวดเร็วเฉยๆนะครับแต่ถ้าใครที่ต้องการ Topology ที่มี Edge Flow ที่ดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนแยกเป็นอีกวิดีโอหนึ่งให้ดูนะครับซึ่งการทำ Transition ของขอบให้เนียนเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรมากเพียงแค่ว่ามันอาจจะเสียเวลาสักนิดนึงนะครับ